วันนี้เกรซพาทุกคนมาเที่ยวอีกแล้วนะคะเป็นทริปที่ 3ของการเที่ยวโดยรถไฟแต่ว่าทริปนี้ไม่เหมือนทริปไหนเพราะว่ารถไฟเที่ยวนี้เป็นรถไฟพิเศษไม่ได้จัดโดยรัฐบาลเป็นจัดโดยคนที่ชอบรถไฟรักรถไฟเขาเหมารถไฟก็คือเช่ารถไฟ2 ขบวนค่ะแล้วก็เกรซก็ซื้อตั๋วมาแล้วก็มาเที่ยวกับทุกคนส่วนมากก็เป็นคนไทยค่ะเป็นคนไทยที่ชอบเที่ยวในประเทศไทยทริปนี้เป็นทริปไปเช้าเย็นกลับค่ะเราจะไปเที่ยวหลายที่เลย1คืออุโมงค์พระฉาย2คือผาเสด็จ3คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็คือที่นี่ที่เกรซกำลังนั่งอยู่ก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทริปนี้เริ่มต้นที่สถานีหัวหมากตอน6 โมงเช้าไปดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนเช้าจุดพักชมวิวที่1ของเราคืออุโมงค์พระฉายนะคะปกติแล้วที่เส้นทางนี้ไม่ใช่ให้ผู้โดยสารผ่านนะคะปกติจะเป็นขนส่งมากกว่าขนส่งของอะไรแบบนี้ค่ะก็รถไฟจอดอยู่ข้างหลังแล้วก็ให้เราจะเดินทะลุอุโมงค์ด้วยกันมาไปดูกันกลับมาเลยครับกลับมามีรถมาทางนู้นตอนนี้กำลังเดินทะลุอุโมงค์นะคะอุโมงค์พระฉายอุโมงค์ยาว1 กิโล 200 เมตรค่ะก็คือ 1.2 กิโลถึงเวลากลับขึ้นรถไฟแล้วค่ะเราจะไปเที่ยวที่จุดเที่ยวจุดถัดไปพร้อมไหมไปกันเลยรถไฟลำเลียงของค่ะเพราะว่ารถไฟสายนี้เขาปกติใช้ลำเลียงของอยู่แล้วจุดแวะพักชมวิวที่2ของเราคือผาเสด็จนะคะ
ตรงนี้โด่งดังเพราะว่าดูเห็นข้างหลังไหมคะเหมือนกับมีหินยื่นออกมา แล้วก็เวลารถไฟผ่านมันรู้สึกเหมือนกับจะชนหินนิดหน่อย เห็นรอยแกะสลักที่อยู่บนหินไหมคะ นั่นคือเป็นรัชกาลที่ 5เขามาค่ะ เขามาทำพิธีเพื่อไม่ให้หินตกลงมาบนรางรถไฟ เพราะว่าเมื่อก่อนมีหินตกลงมาบนรางรถไฟเยอะ นี่คือรูปปั้นของร.5 นะคะร.5 คือรัชกาลที่ 5เขาเสด็จมาเสด็จคือ to come หรือ to go แต่ว่าเป็นคำราชาศัพท์นะคะ เขาเสด็จมาเปิดรางรถไฟนี้มาเปิดทางรถไฟนี้ ไอติมโบราณรสถั่วดำค่ะ เดี๋ยวนี้หากินยากแล้ว ก็คือมันนอนอยู่ตรงเนมากอง เนมาแม่งยิงแบบกะ จุดหยุดแวะชมวิวถัดไปคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเขื่อนในภาษาอังกฤษคือ dam ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ค่ะ เพราะว่าเราเหมือนกับอยู่ตรงกลางน้ำเลย เวลาที่อยู่บนรถไฟจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราลอยอยู่บนน้ำเลยนะคะ เป็นไงคะ วิวของเขื่อนป่าสักสวยไหม ถัดไปเราก็จะไปทุ่งทานตะวัน หลังจากขึ้นรถไฟมาจากเขื่อนป่าสัก นั่งต่อมาสัก 30 นาที ก็จะถึงที่ทุ่งดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันคืออะไรคะ แน่นอนดอกมาจากดอกไม้ flower ดอกทานตะวันคือนี่ ตะวันก็คือดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ the sun ดูเหมือนใช่ไหมคะ ถ้ามีใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับดอกทานตะวัน ทุ่งทานตะวันแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆของดอกไม้นี้ อย่าลืมเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันว่ามีอะไรน่าสนใจทำที่นี่บ้าง คือกม0นั่นเองครับ10 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ และสามารถระบายน้ำได้สูงถึง 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับเนื่องจาก ทริปนี้ใกล้จบแล้วนะคะ ตอนนี้5 โมงครึ่งค่ะ เรากลับมาจอดรถที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อที่จะดูพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามดูช่อง Thai with Grace แล้วเราจะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย